อ๋อนี่แพรใกล้ถึงแล้วค่ะเพื่อนมากันหมดยังอ่ะโอเคเจอกันนะเฮ้ยถอยไปขึ้นหาหนูอะไรอะคะมีคนขวางหนูนี่ครับเฮ้ยคุณถอยไปคุณ